ครับผมเอก Exponential ครับวันนี้ผมพามารีวิวนาฬิกา Coros Pace 2ครับก็จริงๆมันออกตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะเป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มีจังหวะรีวิวสักทีก็อันนี้ช่องใหม่โซโล่เดี่ยวก็วันนี้เดี๋ยวพามารีวิวครับมันเป็นยังไงบ้างไปดูกันก็อย่างแรกที่รู้สึกได้เลยเนี่ยคือมันเบามากไอตัวCoros Pace 2เนี่ยคือตัวเรือนเนี่ยทำด้วยพลาสติกทนไฟแล้วก็ตัวสายเนี่ยตัวนี้ที่ผมซื้อมาเป็นไนลอนคือเบามากรู้สึกเลยว่ามันเป็นนาฬิกาออกกำลังกายนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่เบาที่สุดตั้งแต่ผมเคยรีวิวในนาฬิกามาเลยมันเบาขนาดประมาณผมรู้สึกประมาณมีแบรนด์ได้อะอาจจะเบากว่ามีแบรนด์เลยด้วยซ้ำรวมสายด้วยอะไรเงี้ยก็ถ้าตามสเปคเนี่ยคือตัวเนี้ย29 กรัมแค่นี้เอง29 กรัมโหแบบโคตรเบาอ่ะแต่ถ้ามันจะมีช้อยหนึ่งก็คือเลือกสายเป็นแบบซิลิโคนที่เป็นรูๆถ้าใช้สายที่เป็นซิลิโคนแบบเป็นรูๆเนี่ยตัวนั้นเนี่ยจะหนักขึ้นมาอีก6 กรัมก็เป็น35 กรัมก็ยังเบาอยู่อ่ะผมว่าครับก็ตัวนี้ที่มันเบาแล้วสายเป็นแบบนี้เพราะว่าไอ้ตัวสายไนลอนตัวเนี้ยก็ดีนะใส่แล้วก็ผมว่ามันก็เบาใส่ได้สะดวกดีแต่ว่าวิธีการใส่เนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงตอนแรกก็ใส่ไม่ค่อยถนัดก็จะต้องมีวิธีการใส่ที่ใส่ไปสักพักก็จะเริ่มชินตอนแรกก็จะใส่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่สายเนี้ยตัวนาฬิกาเองเนี่ยกันน้ำ5 ATM ก็หมายถึงว่าอยู่ในน้ำได้50 เมตรอ่ะงั้นออกกำลังกายเหงื่อออกจะไปล้างน้ำอะไรก็ไม่ต้องกังวลไม่พังแต่สายเนี่ยตัวไนลอนเนี่ยก็พอโดนน้ำเนี่ยมันจะค่อนข้างอมน้ำนิดนึงถึงแม้ว่าผมจะล้างน้ำหรืออะไรเงี้ยแล้วสะบัดอะไรเงี้ยมันก็จะยังชื้นอยู่เวลาใส่กลับไปในข้อมือก็จะชื้นน่ารำคาญก็ตั้งทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะแห้งช้างั้นวิธีที่ผมใช้ก็คือใช้ตัวทิชชู่ในการที่จะซับน้ำมันออกไปแล้วมันก็จะแห้งไวขึ้นเยอะตัวนี้ตัวเรือนเป็นพลาสติกอย่างที่บอกเนาะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นตัวชาร์จคล้ายๆของ Garmin เลยแต่ไม่ได้เหมือน Garmin นะใช้ของ Garmin ไม่ได้แล้วก็จะเป็นเซ็นเซอร์แบบ PPG วัดฮาร์ทเรทก็คือตรงกลางจะเป็นโฟโตไดโอดในการรับแสงแล้วก็ตัวข้างๆเนี่ยจะเป็น LED สีเขียวในการที่จะวัดฮาร์ทเรทของเราตัวนี้วัดตัวออกซิเจนไม่ได้ SpO2 เนี่ยวัดไม่ได้แต่ยังมีเซ็นเซอร์ตัวอื่นมีบาโรมิเตอร์ในการวัดเพรสเชอร์วัดความสูงแล้วก็มีเทอร์โมมิเตอร์ในการที่จะวัดอุณหภูมิได้แต่อุณหภูมิผมบอกไว้นิดนึงเวลาคุณใส่ในข้อมือเนี่ยอุณหภูมิที่วัดได้เนี่ยมันจะไม่ใช่อุณหภูมิจริงๆเพราะว่ามันสัมผัสกับข้อมือเราอยู่แล้วตัวคนเราเนี่ยมัน36 องศาใช่ไหมอย่างผมอยู่ในห้องแอร์เนี่ยอุณหภูมิห้องแอร์เนี่ยประมาณ25-26 องศาถ้ามาใส่ในข้อมือเนี่ยมันจะแสดงประมาณ31 องศาก็จะต้องคิดถึงแฟกเตอร์ตรงนั้นไว้ด้วยมันก็เป็นอุณหภูมิบวกอุณหภูมิร่างกายของเรากลับมาที่หน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอแบบ reflective หมายถึงว่ามันจะชัดมากเวลามีแสงส่องให้มันตัวมันเองส่องแสงไม่ได้แต่มันจะสะท้อนแสงก็เป็น reflective ยิ่งมีแสงเข้าหามันจะยิ่งชัดแล้วก็หน้าจอเนี่ยคือ 1.2 นิ้วความละเอียดพิกเซลเนี่ยอยู่ที่240x240พิกเซลค่อนข้างละเอียดอยู่แต่ว่าสีที่ให้มาเนี่ยมีแค่64สีความละเอียดของสีนะมีแค่64สีมันก็อาจจะไม่ได้สดไม่ได้มีเกรเดียนสีอะไรมากแต่ความละเอียดของหน้าจอใช้ได้เลยแล้วระบบการสะท้อนแสงใช้ได้เลยตัวมันเองเนี่ยเวลาอยู่ในที่มืดก็จะมีแบ็คไลท์ก็เปล่งแสงได้แบ็คไลท์ก็ทำให้เห็นชัดเจนอยู่ในที่มืดๆก็จะเห็นชัดเจนอยู่แต่ถ้าอยู่ในที่ที่ไม่มีแสงกลางๆอยู่ในออฟฟิศอะไรเงี้ยบางทีแบ็คไลท์เนี่ยผมว่าก็อาจจะมืดไปเหมือนกันตัวเนี้ยสังเกตว่าหน้าจอเนี่ยไม่ใช่ทัชสกรีนนะผมจับเนี่ยไม่ใช่ทัชสกรีนแต่ว่าอินเทอร์เฟซในการใช้งานเนี่ยคือใช้ปุ่มเม็ดมะยม2 ปุ่มเนี้ยก็คือปุ่มเนี้ยสามารถกดได้แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนเม็ดมะยมได้เพื่อที่จะคอนโทรลเลื่อนลงเลื่อนขึ้นอินเทอร์เฟซไวมากผมชอบแล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มแบ็คหรือว่ากดค้างก็จะเป็นปุ่มเข้าเมนูตัว Coros เนี่ยก็จะมีแอปแล้วก็มีเว็บนะแอปก็ใช้งานง่ายก็เป็นแอปแบบแอนิเมชันเนี่ยไม่เยอะแต่ว่าไวอันนี้สำคัญมากผมค่อนข้างชอบเลยตัวแอปเนี่ยก็ดูผลง่ายๆก็จะเป็นผลแต่ละวันอะไรเงี้ยก็จะมี heart rate มี sleep มีอะไรก็ว่าไปแล้วก็จะมีผลเป็นแบบ workout list ก็คือเราไปออกกำลังกายอะไรมั่งก็เป็น list แบบง่ายๆชัดเจนเลยแล้วก็เวลาคลิกเข้าไปดูผลเนี่ย
ข้อเสียอย่างหนึ่งผมสังเกตเนี่ยเวลาผมเข้าไปดูผลตำแหน่งการวิ่งGPS เนี่ยถ้าเปิดใช้ตัวดาวเทียมเนี่ย GPS เนี่ยเวลาโอเวอร์เลย์ตำแหน่งการวิ่งไปมันจะไม่ตรงนะถ้าดูในแอปต้องไปดูในเว็บครับแต่ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว heart rate เนี่ยคือผมว่าค่อนข้างจะเท่ดีเวลาแสดงผล heart rate แบบวัดตลอดเวลาเนี่ยมันจะแสดงผลแบบค่า average เฉลี่ยค่ามินค่าแม็กเพราะว่าจริงๆแล้ว default ของมันเนี่ยมันจะวัดค่า heart rate ทุกๆ10นาที10นาทีทีนึง10นาทีทีนึงผลในกราฟเนี่ยจะเป็นทุกๆ30นาทีและทุกๆ30นาทีจะมีผล3ค่าก็คือ average min max ก็แปลกดีแต่ว่าผมว่ามันดูง่ายดีเหมือนกันอย่างหนึ่งที่ผมชอบแอปก็คือหน้าเข้าไปหน้าออกกำลังกายเนี่ยสามารถคัสตอมไมซ์ได้ว่าตอนออกกำลังกายเราจะเห็นหน้านาฬิกาเป็นยังไงในตอนออกกำลังกายคัสตอมไมซ์แบบง่ายมากเลยก็ดูแต่ละหน้าแล้วเราก็เลือกเอาว่าเราจะคัสตอมไมซ์อะไรให้เป็นแบบกี่ช่องหรืออะไรเงี้ยตัวเว็บอินเทอร์เฟซเนี่ยตัวเนี้ยก็จะเป็นเหมือนลักษณะนาฬิกาไฮเอ็นเนี่ยก็คืออย่าง Xiaomi หรืออย่างมีแบรนด์ Amazfit อย่าง Huawei เนี่ยมันจะไม่มีเว็บอินเทอร์เฟซนะเว็บอินเทอร์เฟซหมายความว่าเข้าเบราว์เซอร์แล้วก็สามารถดูผลได้สามารถโหลดไฟล์รอไฟล์ได้อะไรพวกเนี้ยตัวเนี้ยมีเหมือนพวกGarmin เหมือนพวก Polar อะไรเงี้ยตัวนี้ก็เข้าเว็บ Coros เลยเข้าไปปุ๊บเว็บอินเทอร์เฟซก็คล้ายๆแอปใช้งานง่ายมากดูแบบง่ายๆเลยแล้วก็แอนิเมชันไม่ค่อยมีแต่ว่าที่สำคัญคือไวชอบที่ตรงไวนี่แหละก็หน้าจอจะมีแดชบอร์ดหน้าจอเนี่ยก็จะมีตัว Evo Lab Metric แล้วก็มี Workout List แล้วก็ตัวCalendar ที่ชอบเนี่ยคือเข้าไปเนี่ยตรง Workout List เนี่ยคือให้ดูกราฟเนี่ยมีกราฟเดียวเลยนะผลสรุปเนี่ยอยู่ด้านขวากราฟเนี่ยจะมีกราฟเดียวแล้วอยากดูผลอะไรก็โอเวอร์เลย์เอามีเพสมีฮาร์ทเรทมีอะไรก็โอเวอร์เลย์เอาก็ดูค่อนข้างง่ายดีที่สำคัญที่สุดเลยก็คือมีรอไฟล์สามารถที่จะดาวน์โหลดรอไฟล์การวิ่งได้ครับอันนี้ผมชอบมากเวลาผมรีวิวนาฬิกาเนี่ยผมจะรีวิว3หัวข้อใหญ่ก็คือ1คือการเป็น tracker คือตามติดชีวิตคุณ24ชั่วโมงว่าผลเป็นไงแท็กฮาร์ทเรทแท็กการนอน2คือความเป็น smart watch ว่าดูมีฟีเจอร์ smart เป็นยังไงบ้าง3คือการเป็น sport watch ก็ตัว tracker เนี่ยเป็นไงบ้างก็ tracker เนี่ยอย่างแรกคือแท็กการเดินเนี่ยผมทดสอบแบบ4แบบผมเดินแบบ4แบบแล้วผมก็นับ9เองจริงๆนับ9ผมเดินไป109ผมนับ9เองจริงๆ109แล้วการเดิน4แบบของผมในนาฬิกาผมนับได้เท่าไหร่คือแบบที่1คือ mix walk ของผมเนี่ยก็คือผมก็เดินธรรมชาติเดินไปธรรมดามั่งแกว่งแขนธรรมดามั่งยกแขนขึ้นมาดูนาฬิกามั่งแกว่งแขนหยุดแขนมั่งอะไรเงี้ยแล้วดูว่ามันนับได้เท่าไหร่แบบที่2ก็คือการเดินแบบแกว่งแขนธรรมชาติก็คือเดินแล้วก็แกว่งแขนอย่างเดียวเลยเดินเหมือนธรรมชาติแบบแกว่งแขนไม่ยกแขนขึ้นมาดูอะไรแบบที่3ก็คือเดินแบบไม่แกว่งแขนยกแขนขึ้นมาดูนาฬิกาตลอดเวลาแต่ตัวก็เดินไปเรื่อยๆคือแขนไม่แกว่งเลยแขนที่มีนาฬิกาไม่แกว่งเลยแบบที่4ก็คือไม่เดินแต่ผมแกว่งแขนอย่างเดียวดูว่ามันจะนับไหมผลก็คือแบบนี้ผลเนี่ยก็คือความ error เนี่ยก็คือประมาณ 4% คือผมนับ9ผมเดินจริงๆคือ109แย่สุดเนี่ยก็คือพลาดไป 4% ก็คือพลาดไป49ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะก็คือใช้งานได้เลยไอ้การทดสอบแบบสุดท้ายเนี่ยก็คือผมไม่เดินเนี่ยแต่แกว่งแขนเนี่ยแล้วมันจริงๆมันไม่ควรจะนับไงนะเพราะผมไม่ได้เดินแต่มันก็นับอันนี้จริงๆแล้วยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นก็เป็นมันก็นับอย่างนี้เหมือนกันมันก็เป็นปกตินะอันนั้นคือการแท็กการเดินส่วนการแท็กการนอนเนี่ยการแท็กการนอนผมว่ามันก็ค่อนข้าง accurate อยู่ผลที่มันวัดเนี่ยมันจะวัดแค่ว่า light sleep หรือว่า deep sleep หรือว่า awake ก็คือตื่นผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วแหละอย่างอื่นมันไปดูพวกเลมหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ค่อยถูกต้องอย่างที่เคยอธิบายในช่องผู้หูไปอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็รู้นะว่าถ้าสมมติผมวางนาฬิกาเฉยผมไม่ได้ใส่มันนอนมันก็รู้นะว่าผมไม่ได้นอนมันก็ไม่ได้แทร็กแต่เวลาผมใส่นอนมันก็รู้ว่าผมใส่นอนแล้วก็ผมหลับไปตอนไหนมันก็รู้มันก็แท็กถูกต้องเวลานอนถูกต้องเวลาตื่นถูกต้องเท่าที่ดูเนี่ยมีผิดปกตินิดหน่อยตอนมีอยู่คืนนึงที่ผมไม่ได้ตื่นตอนกลางคืนแต่มันมีผลว่าให้ผมตื่นตอนคืนอยู่ประมาณชั่วโมงนึงไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรต่อไปแท็กฮาร์ทเรทแท็กฮาร์ทเรทเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าแท็กแบบเรียลไทม์หรือแท็กแบบทุกๆ10นาทีซึ่ง default คือ10นาทีซึ่งผมว่ามันก็พอแล้วอะแล้ว10นาทีก็การแสดงผลในแอปก็ค่อนข้างจะเท่นะอย่างที่ผมบอกก็คือมันแสดงผลaverage ค่าเฉลี่ย min max ก็ใช้ได้ผมชอบการแสดงผลลักษณะแบบนี้ตัวนี้อย่างที่บอกคือไม่มีผลออกซิเจนนะครับตัวนี้วัดSpO2 ไม่ได้ก็เป็นข้อเสียอันนึง
แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่มีสเตรสไม่มีการที่จะวัดความเครียดไม่มีสเตรสแต่ตัวนี้วัดความกดอากาศได้มีตัวบาโรมิเตอร์ความกดอากาศเนี่ยตอนแรกผมก็นึกว่ามันใช้ในการวัดความสูงในตำแหน่งที่เราอยู่อย่างเดียวแต่จริงๆแล้วมันมีประโยชน์อย่างอื่นคือผมอ่านจากในแอปเนี่ยมันเขียนอธิบายว่าคือถ้าในเวลา6ชั่วโมงเนี่ยความกดอากาศเนี่ยมันตกลงมาเรื่อยๆความกดอากาศความแรงดันเนี่ยตกลงมาเรื่อยๆภายใน6ชั่วโมงนั้นเนี่ยมันหมายความว่าเฮ้ยมันใกล้ฝนอาจจะตกนะแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยแล้วมันสามารถเซตได้ด้วยนะถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยให้อะลามว่าให้ฝนจะตกจะเกิดสตรอมขึ้นอะไรเงี้ยก็เท่าที่ผมดูเนี่ยก็ถูกต้องบ้างไม่ถูกต้องบ้างก็คือมีความน่าจะเป็นเฉยๆแต่ถ้าผลใน6ชั่วโมงเนี่ยความกดอากาศเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆความหมายของมันก็คือว่าวันนี้อากาศจะดีฟ้าใสอากาศร้อนก็ผลก็เป็นงั้นก็พอใช้ได้ไม่ถูกต้อง 100% แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะวัดอุณหภูมิได้เหมือนกันอุณหภูมิก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกคืออุณหภูมิเนี่ยมันเป็นอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่แต่มันไม่ใช่สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่อย่างเดียวเพราะว่ามันสัมผัสกับมือเราเพราะฉะนั้นเป็นอุณหภูมิของตัวเราบวกเข้าไปด้วยตอนที่ผมอยู่ในห้องแอร์เนี่ย26องศาเนี่ย25-26องศาผมได้ตัวอุณหภูมิอยู่ที่31องศาเพราะว่าอุณหภูมิตัวเราก็36องศาแล้วก็บวกตรงนั้นเข้าไปก็คิดตรงนั้นเผื่อด้วยครับหัวข้อที่2คือ Smart Watch ที่จะรีวิว Smart Watch ตัวนี้มันสมาร์ทแค่ไหนก็อย่างแรกเลยคือ Watch Face คือหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยมีให้โหลดเลยจากในแอปมีตัวเลือกก็ค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งนะแต่ว่ามันไม่มีสโตร์ที่ให้คนอื่นในการทำ Watch Face แล้วก็ไปขายอยู่ในสโตร์นั้นตัวนั้นไม่มีสโตร์ Watch Face ที่มีให้เนี่ยก็มีหลายๆตัวที่ดูสวยอยู่นะอยู่ในแอปแต่ก็อย่างที่บอกนาฬิกาเนี่ยมันแค่64สีถ้าคุณโหลดเข้าไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สีสวยเหมือนที่เห็นอยู่ในแอปก็ได้ก็ต้องลองเล่นดูแต่ว่าก็จะมีบางตัวที่โหลดเข้าไปแล้วสวยอันนี้คือตัวที่ผมชอบที่สวยผมก็โหลดอยู่ในนั้นก็ค่อนข้างดีอยู่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันจะมี Watch Face เนี่ยที่อยู่ในนาฬิกาที่โหลดเข้าไปอยู่ในนาฬิกาได้ทั้งหมด5 Watch Face 5 สล็อตเต็มที่ถ้าคุณอยากได้มากกว่านั้นทำไม่ได้มันจะต้องไปทับตัว Watch Face ในสล็อตตัวเก่าที่โหลดอยู่ Notification การแจ้งเตือนตัวนี้ก็อ่านไทยได้อ่านอังกฤษได้ฟอนต์ชัดเจนทั้ง2อย่างก็ผมว่าใช้ดีแล้วก็เวลามันสั่นมันก็สั่นแรงรู้สึกได้การที่มันเป็นมีคนโทรเข้ามาตัวนี้ก็สั่นเหมือนกันซึ่งก็เหมือนกันอย่างที่บอกสั่นแรงตัวนี้รู้สึกได้เลยว่ามันสั่นแรงตัวนี้มีแอป Camera Control ก็คือสามารถที่จะคอนโทรลกล้องได้แต่มันไม่ใช่กล้องในมือถือนะที่คอนโทรลได้มันคือกล้อง GoPro แล้วกล้องInsta360ก็ใครมีก็คอนโทรลตรงนั้นได้ตัวนี้ไม่มีคอนโทรลมิวสิกนะไม่มีปุ่มคอนโทรลที่จะเปิดเพลงอะไรเพลงจากนาฬิกาเราได้แต่ตัวนี้เนี่ยมีเมโทรโนมก็เปิดเมโทรโนมแล้วก็เหมือนให้เราเทรนในการที่เราวิ่งได้จังหวะเพสเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างดีอยู่ผมชอบการซิงค์ตัวนี้ซิงค์ค่อนข้างเสถียรมันไม่ซิงค์ออฟไลน์นะไม่ซิงค์อัตโนมัติก็ต้องมาเปิดแอปแล้วก็ซิงค์แต่ก็ซิงค์ได้ไม่มีปัญหาตัวนี้ไม่ได้มีเป็น OS แล้วก็ไม่สามารถที่จะลงแอปอะไรเพิ่มเติมได้ก็ตามนั้นครับมารีวิวการเป็น Sport Watch มั่งก็การออกกำลังกายเป็นไงมั่งผมเป็นคนวิ่งก็จะรีวิวการวิ่งอะไรก็รีวิวการวิ่งเนี่ยผมแนะนำการใช้งานก่อนนิดนึงใครไม่เคยใช้ตัวนี้ก็คือตอนวิ่งเนี่ยเวลากดวิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะต้องดู2อย่างก็คือดู heart rate ว่ามันวัดได้แล้วหรือยังดูตำแหน่ง GPS มันจับตำแหน่ง GPS ได้แล้วหรือยังก็ตอนแรกก็ต้องรอก่อนเพราะว่าพอมันจับได้แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแล้วก็จะมีเสียงติ๊ดแล้วก็มีตัวสั่นแจ้งเตือนพอถึงอย่างนั้นปุ๊บพอมันจับได้2สัญญาณปุ๊บเราถึงจะกดวิ่งได้ก็วิ่งไปครับแล้วพอจนจบเนี่ยผมงงอย่างนึงว่าแล้วเวลาผมจบเนี่ยผมจะหยุดมันยังไงวิธีหยุดเนี่ยแปลกกว่าตัวอื่นนิดนึงวิธีการทำก็คือให้ดับเบิลคลิกไอ้ปุ่มด้านบนเนี่ย2ทีกดตึ๊ก2ทีมันจะเป็นการพอสเสร็จแล้วมันก็ยังไม่หยุดอีกนะจะต้องไปเลือก finish วิธีการกดตรง finish เนี่ยต้องกดค้างด้วยนะไม่ใช่แค่กดทีนึงตอนแรกกดทีนึงมันหยุดหรือยังก็ต้องไปกดค้างมันถึงจะหยุดนี่วิธีการใช้งานครับส่วนผลก็คือผล heart rate เป็นยังไงมั่งผมไปวิ่งมาวิธีการวัดผล heart rate ที่ว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องของผมเนี่ยคือเทียบกับตัว ECG เสมอผมมีตัว ECG ที่คาดอกเป็นยี่ห้อ Polar รุ่น S10 ซึ่งถือว่าเป็น Golden Unit ตัวนั้นเนี่ยวัด heart rate ได้ถูกต้องชัวร์งั้นผมก็จะวัดเทียบกับตัวECG S10 ของ Polar แล้วก็ผมมีตัว Garmin 245ซึ่งถือว่าวัดตัว heart rate ได้ดีเหมือนกันก็ผมก็จะวัดก็คือมีนาฬิกา2เรือนผมใส่นาฬิกา2เรือนใส่ตัว ECG อีก1อันแล้วก็วัดผลตัวเนี้ยเวลาดูกราฟเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ผมจะพูดในกราฟเนี่ยสีแดงคือผลตัวนี้ของตัว Coros Pace 2ตัวสีเขียวเนี่ยคือผลของนาฬิกา Garmin 245และตัวสีน้ำเงินก็คือผลตัว Golden Unit ตัว ECG เนี่ยของ Polar S10ก็ดูผลตามนี้ถ้าดูผลเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่ากราฟสีแดงเนี่ย
ผมดูเนี่ยเหมือนจะมีการค้างของ heart rate อยู่ที่ประมาณตอนที่วิ่งให้หัวใจมันขึ้นเต้นขึ้นไปเยอะๆเนี่ยคือประมาณ150 beat per minute เนี่ยจะมีการค้างอยู่นั้นประมาณสัก30 วิ1 นาทีบ้างบางที1 นาทีครึ่งอะไรเงี้ยแล้วค้างสักพักปุ๊บแล้วก็ค่อยขึ้นกลับไปเหมือนตัวอื่นอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกที่ผมเห็นมันเป็นอะไรผมใส่ไม่แน่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนั้นรอบแรกก็เป็นอย่างนั้นพอมารอบ2เนี่ยผมวิ่งแบบ HIIT เนี่ยก็คือ High Intensity Interval Training ก็หมายความว่าคือวิ่งให้หัวใจมันขึ้นไปสูงเสร็จแล้วก็พอหัวใจขึ้นไปสูงไวๆแล้วก็หยุดเดินเลยหัวใจมันก็ตกมาแบบไวๆแล้วก็วิ่งพอมันตกมาเสร็จระดับนึงปุ๊บผมก็วิ่งไปให้หัวใจมันเต้นสูงๆใหม่แล้วให้มันตกเป็นอย่างเงี้ยวนลูปไปเรื่อยๆแล้วอันเนี้ยผมก็วิ่งรอบที่2เนี่ยก็เห็นอีกตอนแรกๆผมก็ดูนาฬิกาเลยว่าเฮ้ยมันมีการค้างนะตอนฮาร์ทเรทประมาณ160 160อะไรเงี้ยพอค้างปุ๊บเนี่ยผมก็ดูผมพยายามรัดให้มันแน่นขึ้นอีกในนาฬิการัดให้มันแน่นขึ้นอีกผลไอตัวรอบหลังเนี่ยที่วิ่งอยู่เนี่ยก็เหมือนจะดีขึ้นแต่ก็ยังเป็นอีกนิดๆหน่อยๆก็ยังเป็นตลอดเวลาแล้วผมก็เลยไปวิ่งรอบที่3เอาชัวร์เลยผมรัดแน่นๆตำแหน่งดีๆเลยอะไรเงี้ยยังเป็นอีกไหมเป็นการแบบวิ่งแบบ steady run ก็คือค่อยๆวิ่งให้หัวใจขึ้นไปเรื่อยๆไม่ได้หยุดไม่ได้อะไรก็ยังเป็นอีกเป็นยาวด้วยคือผมดูแล้วเหมือนอาจจะเป็นบั๊กของซอฟต์แวร์ไม่แน่ใจหวังว่าเป็นบั๊กของซอฟต์แวร์ซึ่งเขาน่าจะแก้ได้หรืออาจจะเป็นฮาร์ดแวร์ที่ว่าคือปกติเนี่ยคือเขาอยากให้มันกินแบตน้อยเขาก็ underclock ไอตัว CPU มันให้มันทำงานน้อยปุ๊บพอ heart beat เราขึ้นไปสูงๆเนี่ยการที่มันจะวัดได้เนี่ยมันก็ต้อง overclock ให้ตัว CPU ทำงานขึ้นไปคล็อกสูงขึ้นมันในการสลับอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะมีดีเลย์ CPU ไม่อาจจะเปลี่ยนคล็อกได้แบบทันควันอะไรเงี้ยมันอาจจะมีดีเลย์แต่ไม่แน่ใจทำไมมันต้องดีเลย์ถึงขนาดเป็นหลัก1 นาทีก็อันนี้คือข้อเสียครับแต่โดยรวมก็คือถือว่าโอเค HIIT ก็พอวิ่งตามได้ City Run ก็โอเคแต่มีติดบั๊กที่ตรง heart rate มันค้างตรงนี้แหละไปดูผลตัว GPS บ้างว่ามันถูกต้องมากน้อยแค่ไหนมันแม่นยำมากน้อยแค่ไหนอย่างแรกเลยที่ผมอยากจะบอกคือมันเจ๋งมากคือมันสามารถเลือก GPS ได้3โหมดหนึ่งคือ GPS อย่างเดียวโหมดที่2คือใช้ GPS 4 ดวงพร้อมกันได้ก็คือเป็น GPS ซึ่งเป็นของอเมริกาบวกกับ GONASS ที่เป็นของรัสเซียบวกกับ Galileo ที่เป็นของยุโรปเสร็จแล้วก็บวกกับ QCSS ซึ่งเป็นของญี่ปุ่นใช้4 ดวงพร้อมกันได้ซึ่งมันเท่มากซึ่งจริงผมเคยคิดอยากจะได้ตัวอื่นๆเนี่ยนาฬิกาตัวอื่นๆเนี่ยมันสามารถเลือกได้แค่2 ใน 4อย่างถ้ามันบอกว่ามันซัพพอร์ต4 ดาวเทียมแต่จริงๆแล้วเวลาเลือกใช้มันต้องใช้เลือก GPS บวก GONASS หรือ GPS บวก Galileo อะไรอย่างเงี้ยอย่าง Garmin เป็นแบบนั้นตัวนี้เลือกได้4 ดาวเทียมพร้อมกันอันนี้คือโหมดที่2โหมดที่3เนี่ยเหมือนกันเลยแต่เพียงจาก GONASS เป็นไปโตของจีนคือ GPS บวกไปโตของจีนบวก Galileo บวกตัวQCS ของญี่ปุ่นมีอยู่3โหมดผลเป็นไงบ้างก็คืออย่างแรกเลยผมไปวิ่งแล้วดูผลเนี่ยคือถ้าดูกราฟแรกเนี่ยคือผลเนี่ยด้านขวาของตำแหน่งที่ผมวิ่งเนี่ยจะมีต้นไม้ขึ้นอยู่ซึ่งเวลามันมีต้นไม้ขึ้นอยู่เนี่ยคือมันจะบังสัญญาณ GPS ก็จะเป็นตัววัดได้เหมือนกันว่า GPS สัญญาณ GPS มันดีแค่ไหนในตัวนาฬิกาตัวนั้นก็สังเกตเนี่ยความถูกต้องแม่นยำของสีแดงซึ่งก็คือตัวคอรัสตัวนี้คือมีการผิดเพี้ยนจากตำแหน่งเนี่ยน้อยกว่าตัวการ์มินคือเวลามันอยู่ต้นไม้มันจะมีผิดเพี้ยนอยู่แล้วลองดูง่ายๆคือถ้าดูตำแหน่งอื่นที่ไม่ได้ใช่ตำแหน่งด้านขวาเนี่ยมันจะค่อนข้างทับเส้นเดิมพอดูตำแหน่งด้านขวาปุ๊บมันจะมีหลายๆเส้นต่อไปผมไปวัดเทียบในแต่ละอันกันมั่งในแต่ละอันเนี่ยก็คือยกตัวอย่างเช่นGPS เนี่ยในของ Garmin ผมเลือก Garmin เนี่ยเป็น GPS อย่างเดียวเหมือนกันแล้วผมก็เลือกไอตัวโคลอสตัวเนี้ยเป็น GPS อย่างเดียวเหมือนกันแล้วดูว่าอันไหนถูกต้องมากกว่ากันกราฟที่2เนี่ยก็คือตัวโคลอสก็ถูกต้องมากกว่าอีกกราฟที่3คือผมก็ทดสอบตัว Garmin เป็นGPS บวก GONASS แล้วตัวโคลอสเนี่ยเป็น GPS บวก GONASS บวกGalileo แล้วก็บวกตัว QCSS เป็นไงก็โคลอสก็ถูกต้องมากกว่าอีกกราฟต่อไปก็คือ Garmin ก็เปลี่ยนเป็น GPS บวก Galileo เพราะ Garmin เซตแบบนั้นได้ส่วนในตัวColos เนี่ยก็เปลี่ยนจากตัว GONASS ตัวตรงกลางเนี่ยเปลี่ยนเป็นโหมดที่3ก็คือเป็นตัวแทนก็สุดท้ายก็ Colos ก็ยังถูกต้องมากกว่าอีกถูกต้องมากกว่าคือก็ดูคือความคลาดเคลื่อนเส้นมันทับกันเนี่ยคือมันค่อนข้างจะทับกันมากกว่าก็ดูแล้วแบบก็ถูกต้องมากกว่าอีกแล้วถ้าเทียบกับตัวมันเองเนี่ยถ้าสมมุติมี3โหมดให้เลือก GPS อย่างเดียวโหมดที่2เป็น4 ดาวเทียมพร้อมกันใช้ GONASS หรือว่าเป็น4 ดาวเทียมพร้อมกันใช้ไปโตแบบโหมดที่3อันไหนถูกต้องมากกว่ากัน
ผมเทียบให้ดู3กราฟนี้สำหรับผมนะคือโหมดที่3ก็คือใช้ไบโตถูกต้องมากกว่านิดนึงแต่จริงๆแล้วโดยรวมทั้ง3โหมดเนี่ยก็โดยรวมคือถูกต้องมากกว่าGarminทั้งนั้นแหละแล้วผมก็ไปวิ่งซ้ำเพื่อให้ชัดเจนอีกไปวิ่งที่สวนรถไฟรอบ2รอบก็ดูผลดูครับคือผมดูแล้วเนี่ยคือถ้าดูผลที่สวนรถไฟของผมเนี่ยปกติผมจะวิ่งชิดซ้ายในเส้นทางของทางรถไฟก็ลองดูคือกราฟไหนมันชิดซ้ายของขอบถนนมากกว่ากันผมดูเนี่ยรวมๆก็คือ Coros Pace 2ถูกต้องมากกว่า Garmin 245ของผมอีกชัดเจนมากครับการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งที่ผมไปลองก็คือตัวเวทเทรนนิ่งหรือคือการยกเวทนั่นเองคือที่ผมลองเพราะว่าผมดูแอปมันเจ๋งดีที่มันเจ๋งคือเขาเรียกว่า muscle map ก็คือบอกเลยนะว่าการออกกำลังกายยกเวทแบบเนี้ยหรือการวิดพื้นแบบเนี้ยมันจะได้กล้ามเนื้อชิ้นไหนแล้วเวลาเราทำแบบนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นมาในแมปของเราเลยว่ากล้ามเนื้อชิ้นเนี้ยเราออกกำลังกายไปแล้วนะหน้าอกอะไรเงี้ยแขนอะไรเงี้ยหลังเลยเงี้ยเราออกกำลังกายไปแล้วนะเราต้องออกชิ้นไหนอีกนี่เจ๋งดีค่อนข้างชอบสุดท้ายเรื่องแบตเตอรี่เป็นไงมั่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าแบตเตอรี่อึดมากผมชอบมากคือตามสเปคเนี่ยคือถ้าไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลยนะอยู่ได้20วันแต่ถ้าออกกำลังกายเนี่ยเปิด GPS แบบเต็มเนี่ยคืออยู่ได้30ชั่วโมงใช้ GPS ได้30ชั่วโมงเต็มๆผมไม่ใช้แบบรวมๆกันคือผมใช้9วันออกกำลังกายไป4วันที่ดูแล้วกันแบตเหลือ 13% ก็ตกเฉลี่ยนะวันหนึ่งประมาณ 9% คือ9วันเนี่ยยังเหลือแบต 13% แล้วผมออกกำลังกายคือเหมือนวันเว้นวันเลยก็ผมว่าค่อนข้างอึดมากผมว่าแบตเตอรี่อึดมากเจ๋งมากครับผมว่าตัว Coros Pace 2ตัวนี้คุ้มค่าราคามากราคาเต็มเนี่ย 6,900 บาทตอนวันที่5 เดือน 5ผมจัดมาได้ 5,200 บาทรวมส่วนลดทุกอย่างแล้วก็คุ้มค่าราคามากยังไงตัวนี้เบามากตัวเรือนเนี่ยเบามากแบตอึดมาก GPS เนี่ยดีกว่า Garmin 245ที่ผมใช้อยู่อีกแล้วก็ตัวที่มันไม่มีทัชสกรีนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ข้อเสียเลยนะตัวปุ่มตัวกดปุ่มการเลื่อนเนี่ยอินเทอร์เฟซไวมากใช้ได้งานได้ดีมากลื่นคล่องข้อเสียจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นตัว heart rate คือโดยรวมโอเคอยู่แต่ว่าอย่างที่เห็นก็คือมันมี heart rate ค้างมากตอน heart rate ช่วงขาขึ้นก็ประมาณ150-160บีทต่อมินิทก็นั่นเป็นข้อเสียครับผมวันนี้ไปก่อนครับผมเอก Exponential ครับผม